รียบร้อยเพื่อนๆครับนี่คือคลิปวิดีโอคืนชีพรถโบราณ Honda S 500และผมไม่ใช่ช่างครับและนี่คือครั้งแรกที่ผมทำรถโบราณหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับและนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างที่อาจจะไม่ค่อยง่ายครับแต่เรายังคงทำเองได้ที่บ้านและเพื่อนๆก็ยังอยู่กับโปรเจกต์คืนชีพรถโบราณ Honda S 500คันนี้ของผมครับจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราทำการยกตัวรถแยกกระดองออกจากแชสซีเรียบร้อยแล้วอย่างที่เราเห็นนะครับรถโบราณเนี่ยมันเป็นโครงสร้างแบบบอดี้เมาส์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถอดออกมานะเราก็จะเห็นชิ้นส่วนต่างๆชัดเจนเลยหลายคนก็คงสงสัยนะทำรถโบราณสภาพขนาดนี้นะโหมองไปเหมือนต้องทำทุกอย่างเราควรจะเริ่มตรงไหนดีจริงๆสิ่งที่ผมคิดผมก็ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะครับแต่ผมจะเริ่มจากการกำจัดสนิมทุกส่วนของตัวรถคือเราจะต้องแยกชิ้นครับแล้วก็เลือกว่าชิ้นไหนมันใช้ได้ใช้ไม่ได้ชิ้นไหนเราจะต้องสร้างใหม่ชิ้นไหนเราจะต้องสั่งอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำการรื้อเครื่องยนต์แล้วเกียร์ลงจากแชสซีรวมถึงแยกทุกชิ้นส่วนที่เป็นช่วงล่างนะเพื่อที่เราจะได้ปาพูเชื่อมแล้วก็ทำสีแชสซีครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นเครื่องของมินิปาเจโร่นะต้องบอกว่ารถคันนี้เราไม่มีเครื่องเดิมแล้วครับเครื่องเดิมเนี่ยมันเสียไปประมาณ30ปีแล้วรถคันนี้ก็ถูกเปลี่ยนเครื่องมาหลายครั้งนะครับซึ่งทุกครั้งก็ยังไม่สามารถทำให้รถคันนี้วิ่งได้ต้องบอกว่ามีหลายคนนะที่ช่วยแนะนำผมนะครับว่าเราควรจะวางเครื่องตัวไหนกับรถคันนี้ดีแต่ปัญหาหลักๆของรถคันนี้นะที่อู่หลายอู่ไม่สามารถทำให้มันจบได้นั่นก็คือเดิมคันนี้มันเป็นเครื่องคล้ายๆกับเครื่องมอเตอร์ไซค์4สูบครับซึ่งเครื่องเดิมของมันขนาดแค่500ซีซีประมาณ 50-60 แรงม้าเท่านั้นเองพอเราเอาเครื่องของรถรุ่นใหม่ใส่เข้าไปปัญหาคือไม่สามารถใช้กับเฟืองท้ายเดิมหรือเพลาแบบโซ่เหมือนเดิมได้ครับแล้วเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้ที่ผมอยากจะเก็บไว้คือการที่รถคันนี้มันมีระบบขับเคลื่อนล้อหลังด้วยโซ่นั่นเป็นสิ่งที่ผมจะต้องคิดนะว่าเดี๋ยวผมจะทำยังไงต่อไปแต่ก่อนอื่นวันนี้เดี๋ยวยกเครื่องกับเกียร์ลงจากตัวรถก่อนเท่าที่ดูเครื่องพร้อมเกียร์ลูกนี้น้ำหนักมันน่าจะประมาณ80โลครับเดี๋ยวผมจะแยกส่วนถอดแล้วกันนะเพราะไม่งั้นเนี่ยจะยกลงคนเดียวไม่ไหวจริงๆต้องบอกว่าผมไม่เคยยกเครื่องยนต์มาก่อนนะทุกคนก็ไม่รู้ผิดถูกยังไงนะแต่เดี๋ยวจะใช้วิธีแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาแม่แรงเนี่ยยกตัวเครื่องพยุงไว้ก่อนนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวผมจะไล่ถอดน็อตนี่ผมจะถอดน็อตแบบคาไว้นิดนึงนะเดี๋ยวกันมันล่วงมาแยกทุกอย่างมาก่อนนะจะได้ลดน้ำหนักนะครับนี่เดี๋ยวผมลองใช้แม่แรงยกขึ้นมาดูนะทุกคนตอนนี้เครื่องถูกแยกมาแล้วจะยกคนเดียวไหวไหมเนี่ยหลุดเรียบร้อยออกมาแล้วนี่ผมดันล่วงไปเลยนะทุกคนนักยกเครื่องออกมาจากตัวรถได้แล้วนะจากตรงนี้ไปก็น่าจะไม่ยากแล้วเพราะชิ้นอื่นจะไม่หนักเท่านี้แล้วเดี๋ยวถ้าเราจะเก็บเครื่องไว้ใช้ใช่ป่ะเราก็เดี๋ยวเราเอาเกียร์มาประกอบข้างนอกนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่ายกเครื่องตัดนู่นตัดนี่ไม่จำไม่เสียดายเลยเหรอคือต้องบอกทุกคนว่าตอนนี้โปรเจกต์ที่ชัวร์เลยนะเครื่องกับเกียร์ตัวนี้ผมไม่ใช้แน่ๆจากการหาข้อมูลมาทั้งหมดครับตอนนี้คิดว่าโปรเจกต์ที่น่าจะเป็นไปได้แล้วง่ายที่สุดทำให้รถคันนี้จบเร็วที่สุดคือการทำมันเป็นรถ EV ไม่นานก็เพิ่งมีข่าวเกี่ยวกับน้ำมันแพงนะครับเพราะฉะนั้นน่ะผมก็เลยรู้สึกว่ารถน้ำมันอนาคตมันก็อาจจะแบบค่าใช้จ่ายสูงเนาะแล้วเอาตรงๆคือรถคันนี้ผมคงไม่ได้ขับไปไหนนะมันน่าจะเป็นรถที่จอดโชว์อยู่กับบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็นรถ EV แล้วก็อาจจะไม่ได้ใส่แบตเตอรี่เยอะแยะอะไรมากมายสำหรับผมนะต้องบอกว่าไงงาน DIY ถ้าต้องมาวุ่นวายกับการวางเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยอาจจะลำบากครับทั้งต้องหาเครื่องยนต์แมทเฟืองท้ายอะไรหลายๆอย่างนะแล้วแถมยังต้องแปลงด้วยแต่ถ้าเดี๋ยวผมทำเป็นรถ EV เนี่ยผมจะจัดการแค่ตัวเกียร์แล้วก็เดี๋ยวหามอเตอร์ไฟฟ้ามาใส่ต่อกับแบตเตอรี่มันก็จะจบง่ายมากสำหรับการขับเคลื่อนอันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะขัดใจเพื่อนๆหลายๆคนที่รักรถโบราณแต่ระหว่างที่ผมจะต้องเปลี่ยนเครื่องแล้วเปลี่ยนเฟืองท้ายแล้วเอาโซ่หลังออกผมเลือกที่จะเก็บระบบขับเคลื่อนล้อหลังแบบโซ่ไว้เพราะเป็นเอกลักษณ์ของรถคันนี้เลยแล้วใส่มอเตอร์ไฟฟ้าข้างหน้าซึ่งถ้าผมปิดฝากระโปรงก็ไม่มีใครมองเห็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นคอนเซปต์การทำรถคันนี้คือเป็นรถที่ทำจบได้ง่ายและใช้ได้จริงนะครับจริงๆเกียร์กับเพลาท้ายเนี่ยมันไม่ได้หนักมากครับ
เดี๋ยวผมน่าจะยกมันลงทั้งยวงเลยแต่ยอยตัวนี้อาจจะถอดได้ก็ได้ผมก็ไม่เคยถอดปกติยอยน่าจะถอดได้เนาะต้องดูดีๆนะทุกคนเวลาถอดเดี๋ยวแบบน็อตแบบหล่นทับมือนะยุ่งเลยนะคราวที่แล้วก็ทีหนึ่งแล้วอึ๊บไม่เคยถอดเหมือนกันอึ๊บเอ้าถอดได้ ถอดได้ก็แยกครับมันจะได้ง่ายๆนี่ไงเบาๆเกียร์ลูกเดียวนะครับเกียร์เล็กๆแบบนี้เรายกได้อยู่แล้วนะมันไม่ได้หนักมากพูดตรงๆนะสมัยก่อนไม่ลื้อก็กลัวนะกลัวว่ามันจะหนักมากแล้วแบบเราทำเองไม่ได้สรุปคือจะบอกว่ากลายเป็นว่าลื้อเครื่องลื้อเกียร์แบบไม่มีอะไรเลยแป๊บเดียวเลยง่ายกว่าลื้อตัวถังรถอีกทุกคนตัวถังรถยังลื้อเป็นวันเครื่องเกียร์นี่คือถอดน็อตแล้วยกออกมาได้เลยง่ายเลยเอาไปกันต่อทีนี้ผมลื้อออกมาผมจะเอาทุกอย่างประกอบเข้าที่ไว้ก่อนนะเผื่อวันไหนผมเปลี่ยนใจอยากจะเอาเครื่องตัวนี้มาใช้ทำอะไรเนี่ยมันจะได้ไม่เสียหายครับเห็นอู่เขาชอบเอาเครื่องวางไว้บนยางกันนะก็ทำเหมือนอู่ที่เขาชอบทำกันแล้วกันนะปึ๊บถอดเรียบร้อยเดี๋ยวที่ผมจะทำเนี่ยก็คือการถอดชุดข้างหน้าออกทั้งหมดนะครับแม่แรงไม่ลอยแต่เรายกลอยได้ว่ะโอ้ยนี่ก็ใกล้มืดอีกแล้วเดี๋ยวมืดก็ทำงานลำบากกันอีกนะพอดีโอซุกะเขาเห็นผมชอบทำงานมืดๆครับเขาเลยส่งไฟฉายตัวใหม่มาให้ผมนะ OCL 304เป็นไฟฉายแบบติดแม่เหล็กแบบนี้เพราะเขารู้ครับว่าเวลาเราซ่อมรถเนี่ยเราจะต้องใช้ไฟปรับได้3ระดับด้วยนะแล้วก็มาพร้อมไฟฉุกเฉินผมไม่น่าจะได้ใช้ เดี๋ยวเราใช้ไฟนี้กันเพราะเดี๋ยวเราจะได้ทำงานกันไม่ต้องมืดละเดี๋ยวผมเอายางที่ถอดออกมาวางไว้อย่างนี้ดีกว่าเผื่อ3ขามันล่วงมาจะได้ไม่อันตรายนะทุกคนครับตรงนี้มันจะเป็นจุดที่เป็นกระบอกสไลด์ออกไปนะซึ่งตอนนี้สนิมมันติดแน่นมากนะครับผมเอา WD-40 เนี่ยฉีดไปหลายรอบแล้วก็พยายามงัดนะตอนนี้มันยังไม่ออกนะซึ่งน่าจะเป็นสนิมติดแน่นอยู่ข้างในครับเดี๋ยวผมลองใช้ตัวนี้ดูนะของเคอร์นิกนะครับเป็นตัวสำหรับกำจัดสนิมผมใช้ในงานลอกสนิมตัวถังอยู่นะผมก็จะบีบลงไปในร่องนะเผื่ออาจจะไปช่วยกัดสนิมนะครับแล้วก็ทำให้มันออกง่ายขึ้นเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะทุกคนครับเมื่อกี้ผมเพิ่งหยอดเคอร์นิกไปไม่ถึง3 นาทีนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันขยับขึ้นลงแบบนี้ไม่ได้เลยแต่ตอนนี้โอเคขยับได้แล้วถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเราเลื่อนออกได้เดี๋ยวผมขยับอีกหน่อยนึงให้น้ำยามันซึมเข้าไปนะนี่นะมันคือจุดตรงนี้นะครับที่เมื่อกี้ล็อกตายเลยนะสนิมกินแบบขยับไม่ได้เลยแต่ตอนนี้เห็นไหมขยับได้แล้วก็ค่อยๆลื่นขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเราค่อยๆหมุนอย่างนี้แล้วดึงออกไปโอเคโอ้นี่ครับสนิมมันกินเข้าไปอย่างนี้นะมันก็จะออกยากนะอันนี้คือตัวน้ำยากำจัดสนิมเคอร์นิกคือช่วยได้เลยนะเพราะว่า WD-40 เนี่ยฉีดไปหลายรอบแล้วมันก็ไม่ออกพอเมื่อวานเราได้ล้อแรกไปแล้วเนาะพอวันนี้ทำล้อที่2คือทุกอย่างมันก็จะง่ายแล้วก็เร็วขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วแหละว่าตรงไหนแกะได้แกะไม่ได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะอะไรที่แกะออกมานะครับอยู่ในชุดเดียวกันนะรวบรวมไว้นะครับในถุงเดียวกันเพื่อป้องกันมันหายแล้วก็เราเนี่ยลืมเพราะเราไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะโดยเฉพาะน็อตนะถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นตำแหน่งที่เราสามารถแบบใส่ไว้ได้นะครับในจุดเดียวกันเลยให้ใส่ไว้เลยนะเพราะบางทีอยู่ในถุงเดียวกันเราก็จำไม่ได้หรอกว่าน็อตตัวไหนใส่รูไหนนี่แบบนี้เราก็จะรู้ว่าอะไหล่เซตเนี้ยเป็นของปีกนกข้างนี้แน่ๆนี่แบบนี้นะจะได้ไม่หายไปไหน
ไปก่อนตอนนี้เราก็จะได้แพรหน้าล้นๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมที่จะขัดตกแต่งทำสีหรือซ่อมปะผุและตรงนี้ผมลองเอาแปรงทองเหลืองขัดดูนะคือโครงสร้างเหล็กที่เป็นส่วนแข็งแรงของตัวถังทุกอย่างครับมันสมบูรณ์อยู่มากๆเลยนะแล้วโชคดีนะครับว่าอันนี้มันเป็นรถญี่ปุ่นรุ่นยุคแรกคือถ้ามันเป็นแชสซีรถญี่ปุ่นยุคหลังๆมาสักหน่อยนึงครับเราจะเห็นว่าเขาใช้เหล็กพับมานะอาจจะค่อนข้างบางมากนะแต่คันนี้คือจะบอกว่ามันหนามากนะคือผมจะบอกว่าแชสซีมันหนาเหมือนพวกแชสซีรถกระบะเลยอ่ะอันนี้ผมดูจากคลีบจากความหนาของเนื้อเหล็กนะครับแล้วก็เนี่ยดูเข้าไปในรูแชสซีก็ได้อันนี้คือหนาปักเลยนะนะครับแล้วอย่างตัวฐานแชสซีนะก็เกือบ5มิลอ่ะ4มิล7คือเวลาเราทำรถแต่ละคันนะเนาะโครงสร้างเขาก็จะแตกต่างกันนะครับมีเทคนิคมีวิธีการแตกต่างกันตามยุคตามสมัยเนาะผมก็ถือว่าโชคดีนะที่ทำรถคันนี้เป็นคันแรกแล้วก็โครงสร้างเขาอะค่อนข้างแข็งแรงเลยถึงเราจะเห็นว่าเขาสนิมเขอะครับแต่ว่าพอดูกันจริงๆนะครับคือส่วนที่ผุหรือโครงสร้างเสียหายเนี่ยผมจะบอกว่ามันไม่มีเลยครับมันอาจจะมีส่วนที่แบบผุแล้วดูไม่สวยกับพวกจุดยึดอะไรต่างๆบ้างนะพวกนี้เดี๋ยวเราตามเก็บได้แล้วอย่างบริเวณนี้นะครับผมลองเอาน้ำยาลอกสนิมทาไว้นะก็จะเห็นว่าผิวกลับขึ้นมาใช้ได้เลยโครงด้านหน้านะเราก็โล้นเรียบร้อยแล้วตรงนี้มันจะมีบ่าเป็นถ้วยอยู่นะมันก็เลยติดแน่นจะบอกว่าโชคดีมากๆนะครับที่ระบบทั้งหมดอ่ะมันยังใช้งานได้อยู่นะซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการแกะออกมานะครับแต่ยังไม่แกะตัวกระปุกโซ่นะคือปัญหาของเจ้ารถรุ่นนี้นะที่คนส่วนใหญ่เขาทำกันแล้วมันไม่จบอะครับเพราะว่าเพลาหลังมันมาต่อกับชุดโซ่ตัวนี้ใช่ไหมซึ่งชุดโซ่ตัวนี้ในยุคนั้นอ่ะ Honda เขาออกแบบมาให้รองรับแรงบิดไม่ได้เยอะมากนะครับเครื่องเดิมของเขาอ่ะ50แรงม้าเท่านั้นเองแล้วถ้าเราเอาเครื่องยุคใหม่ใส่ลงไปนะครับปัญหาคือเกียร์ที่จะมาชนเฟืองท้ายแล้วก็ทำให้โซ่ตัวนี้มันใช้งานได้ปกติอ่ะมันอาจจะค่อนข้างหายากเอาตรงๆคือผมหาแล้วนะยังไงมันก็ไม่ตรงเป๊ะนะครับหรือว่าใกล้เคียงผมก็กลัวว่าจะมีปัญหากับโซ่ซึ่งผมไม่อยากจะมาคอยแกะโซ่ตั้งโซ่หรือคอยเปลี่ยนโซ่ขาดเราจะทำให้รถคันนี้วิ่งยังไงนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนี่โชคตอนนี้โชคสภาพกระบอกเป็นแบบนี้เนาะผมคิดว่าเอาไปร้านทำโชคอ่ะเขาก็น่าจะแบบบูรณะให้เราทำอะไรให้เราได้ใหม่แหละแต่ถ้าผมหาโชคมอเตอร์ไซค์หรือโชครถอื่นมาใส่ได้เนี่ยก็น่าจะเวิร์คครับเนี่ยผมจะให้ดูทุกคนเหตุผลที่ผมยังเก็บชุดโซ่ไว้นะคือเห็นไหมผมเอามือหมุนเฟืองท้ายเนี่ยล้อยังหมุนตามมืออยู่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดโซ่เขาทำงานได้ดีมากนะคือลื่นมากเลยก็เลยไม่อยากจะแกะออกมานะครับโอเคแกะหมดแล้วเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตัวแชสซีเปล่าๆเนี่ยเราสามารถยกได้สบายเลยนะเดี๋ยวเราค่อยพลิกคว่ำพลิกหมายนะครับขัดสนิมจะเชื่อมอะไรยังไงก็ได้นะแล้วเดี๋ยวค่อยหาวิธีจัดการกันไปนะตัวนี้เฟืองท้ายนะครับก็แกะมาเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวค่อยแยกชิ้นส่วนอีกทีนึงรถคันนี้มันหนักเนี่ยมันน่าจะหนักที่เฟืองท้ายเนี่ยแหละโอ้โหในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จัดการแยกชิ้นส่วนแชสซีต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็แชร์เป็นไอเดียแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบรถโบราณหรือว่าอยากทำรถด้วยตัวเองก็กดติดตามผมไว้ได้เลยสำหรับคนที่กำลังอยากรู้วิธีการกำจัดสนิมแบบที่ผมใช้นะเอาแบบง่ายที่สุดที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านได้อุปกรณ์ไม่ต้องเยอะลงทุนไม่ต้องแพงมากแล้วเคลียร์สนิมให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้กับแชสซีรถและเก็บงานทำสีแชสซีทำยังไงรอติดตามชมในคลิปวิดีโอหน้านะครับและขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด1 ล้าน Subscribe อย่าลืมติดตามใน TikTok Line Official Facebook Fanpage รวมถึง Lemon 8ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย